วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพื่อสบายหลายเมนูชิวๆกับมารายงานติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ตอนนี้ฉันก็ยืนอยู่ลำห้วยนะคะสะพานทางเขาบันซุ่มนัวนะคะอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลค่ะมื้อนี้น้ำก็ได้ท่วมล้นออกจากห้วยนะคะขึ้นมาเกือบถึงถนนหลักค่ะพี่น้องถ้าตกมาเศร้าขึ้นนี่นะคะกระสีขึ้นหอดถนนเลยค่ะตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะฝนตกเบิดขึ้นค่ะเบิดขึ้นเบิดมือเบิดเป็นเลยค่ะพี่น้องว่าเมืองบอกว่านี่น้ำก็ยังบ่ทันขึ้นแห้งปานนี้ค่ะพี่น้องน้ำไหลแห้งเป็นตัวอย่างค่ะตอนนี้ฉันก็ยืนอยู่บนสะพานนะคะพอดีเป็นสะพานแน่ค่ะสะพานง่ายแล้วค่ะน้ำจะได้ไหลข้ามลวดห่วยเลยค่ะพี่น้องยืนอยู่กับย่านค่ะฝนตกมาเศร้าอีกมื้อนี้นะคะน้ำกระสีลวดทานพากันกับน้องค่ะกับน้องกับห้องนะคะกระสีลวดทานตัดกันแล้วกระสีน้ำกระสีท่วมพอดีค่ะตัวนี้ฉันก็ยืนอยู่กลางสะพานเลยนะคะตรงนั้นจากเมื่อวานนี้ยังเห็นยอดเขาอยู่ค่ะมื้อนี้บ่เห็นยอดเขาเลยนะคะมิดเลยค่ะจากสถานการณ์เหตุการณ์นะคะจังหวัดอุบลนะคะอำเภอม่วงค่ะเจอเหตุการณ์นักคือกันค่ะตอนนี้จังหวัดอุบลหลายอำเภอนะคะกะสะพานขาดทางขาดพี่น้องจะเดินทางกะบึงข่าวคนเด้อพี่น้องเด้อทางไปตะการพืชผลนะคะอุบลตะการจะขาดค่ะทางไปอำเภอเคืองในนะคะอุบลเคืองในยโสธรกับปิดนะคะปิดถนนค่ะน้ำตกปิดกันนะคะหลังจากสีแห้งแรงมาโดนนะคะฝนกระดิโตกเท่มากพายุเขา2-3ลูกติดกันฝนตกติดกัน4-5 มื้อค่ะพี่น้องก็คือเห็นนี่แหละค่ะน้ำออกแห้งค่ะน้ำรวดหวยนะคะน้ำรวดหวยรวดห้องรวดน้องค่ะรวดออกมากทะลักออกมากรวมปลาไหลบ่ค่ะมื้อนี้โอ้ยน้ำไหลแห้งก็เก่าเนาะไหลแห้งก็บ่ว่านนี่พี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็มาตึกสะดุ้งค่ะพี่น้องน้ำไหลเป็นตะย่านเมื่อเช้านี่ฝนกระตกแห้งค่ะพี่น้องฝนตกแห้งบ่หยุดเพื่อสบายกันเลยบ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงแรงนะคะของวันที่3 กันยาค่ะปี62นะคะตอนนี้เวลา5 โมงแรงค่ะตอนนี้ก็ท่วมน้ำท่วมให้หน้าพี่น้องนะคะน้ำท่วมเขาเลยนะคะอาจจะเห็นนี่ก็เป็นเถียงหน้าค่ะน้ำกระท่วมกันนะคะท่วมเยอะเลยนะคะมีข้างถนนค่ะจากที่เมื่อวานนี่น้ำก็ไหลมาดีค่ะพี่น้องว่ากับพี่น้องว่าจะไปเฮ็ดคลิปนะคะอยู่ทั้งเส้นปลายนะคะตอนนี้เพิ่นกับประกาศปิดถนนค่ะเพื่อสบายกันเลยบ่ได้ขึ้นไปนะคะว่าจังหวัดอุบลเท่ากับประกาศปิดถนนหลายเส้นทางนะคะถ้าท่านใดจะเดินทางเพื่อความสะดวกนะคะให้ตรวจให้เช็คให้เช็คข่าวนะคะเช็คสถานการณ์น้ำท่วมโอ้ลมแห้งฝนตกแห้งจากพี่น้อง
สบายๆอะไรไม่รู้ชิวๆขอจบคลิปดีไปเพียงเท่านี้นะคะ